หนทางเดียวที่เหลืออยู่คือเจ้าต้องฆ่าสามีของเจ้าทิ้งเสียท่านพ่อข้าไม่ได้ทำข้าสาบานได้ข้ารักจงซือข้าจะทำร้ายเขาได้อย่างไรกันไม่นะได้โปรดเถิดในค่ำคืนหนึ่งภายใต้แสงจันทร์สีเงินอันเย็นเยียบหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งนามว่าป้าหัวนางค่อยๆแง้มประตูเรือนออกอย่างระมัดระวังเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตเบาๆนางหันมองซ้ายขวาครั้นแน่ใจว่าไร้ผู้พบเห็นป้าหัวก้าวเท้าออกไปข้างหน้าอย่างช้าๆมิอาจให้ผู้ใดล่วงรู้ราวกับนางกำลังแอบไปกระทำสิ่งใดบางอย่างที่ไม่อาจเปิดเผยได้นางเดินเลาะเลียบไปตามทางผ่านเรือนผู้คนไปจนถึงท้ายหมู่บ้านที่นั่นเป็นป่าละเมาะอันเปลี่ยวร้างและลับตาผู้คนและทันทีที่ก้าวเท้ามาถึงเงาร่างของบุรุษผู้หนึ่งยืนรออยู่ก่อนแล้วเมื่อสายตาประสานกันทั้งสองมิอาจต้านทานความรู้สึกที่พลุ่งพล่านอยู่ในอกรีบโผล่เข้าสู่อ้อมแขนของกันและกันป้าหัวใหญ่เจ้าจึงมาช้านักเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคิดถึงเจ้ามากเพียงใดข้าก็คิดถึงเจ้าเช่นกันเพียงแต่ผัวของข้ายังไม่หลับข้าจึงออกมาหาเจ้าช้ากว่าทุกคืนข้าคิดถึงเจ้าเพียงนี้เราจะทำฉันใดจึงจะได้อยู่ร่วมกันเสียทีถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะอย่าขาดกับสามีของข้าแล้วเจ้าก็พาข้าไปเป็นเมียน้อยของเจ้าเช่นนี้เราก็ได้อยู่ร่วมกันแล้วมิอาจกระทำได้หากเป็นเช่นนั้นผู้คนในหมู่บ้านจะรู้ว่าพวกเรามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันมาก่อนแล้วนั่นย่อมไม่ใช่เรื่องที่ดีหวังตัวเช่นนั้นแล้วเราจะทำฉันได้ดีหวังตั๋วหลุบตามองต่ำประหนึ่งกำลังครุ่นคิดบางสิ่งที่โหดเหี้ยมหนทางเดียวที่เหลืออยู่คือเจ้าต้องฆ่าสามีของเจ้าทิ้งเสียป้าหัวสะดุ้งเฮือกนางเบิกตากว้างมองบุรุษตรงหน้าด้วยความตื่นตระหนกการพบกันของทั้งสองเป็นสิ่งต้องห้ามนางมีสามีอยู่แล้วเขาเองก็มีภรรยาทั้งสองต่างลอบคบชูนอกใจคู่ครองของตนในยามค่ำคืนอันมืดมิดดวงจันทร์ถูกเมฆดำบดบังบ้านเรือนทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในห้วงนิทรามีเพียงเงาร่างหนึ่งที่ลอบย่องเข้ามาอย่างเงียบงันหวังตั๋วก้าวเดินอย่างระมัดระวังในมือกำค้อนเหล็กมาด้วยเมื่อมาถึงเรือนของป้าหัวเขาก้มตัวลงแนบกับผนังไม้ไผ่บ้านในยุคนี้มักสร้างขึ้นจากไม้ไผ่ที่ยึดติดกันด้วยตะปูและเชือกป้าหัวซึ่งเตรียมการไว้ล่วงหน้าได้ถอดตะปูออกหมดแล้วหวังตั๋วจึงสามารถใช้มือขยับไม้ไผ่ให้แยกออกจากกันได้อย่างง่ายดายภายในห้องเงียบสงัดป้าหัวลืมตาตื่นขึ้นอย่างช้าๆนางลุกขึ้นอย่างระมัดระวังดวงตาฉายประกายเยือกเย็นนางเอื้อมมือไปหยิบเชือกที่เตรียมไว้และค่อยๆคล้องคอของสามีที่ยังหลับไหลจากนั้นจึงส่งปลายเชือกอีกด้านหนึ่งให้หวังตั๋วทั้งสองกระทำการอย่างเชื่องช้าดุจงูรัดเหยื่อมิให้เหยื่อล่วงรู้ชะตากรรมของตนหวังตั๋วค่อยๆกระชับเชือกไว้ในมือเตรียมพร้อมที่จะปลิดชีวิตชายผู้นั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมป้าหัวหยิบตะปูเหล็กที่ซ่อนไว้ขึ้นมา
ดวงตาของนางฉายแววไร้ซึ่งความลังเลหวังตั๋วออกแรงกระชากเชือกจนร่างของสามีนางกระตุกและเคลื่อนเข้าชิดผนังป้าหัวนำตะปูเหล็กจ่อเข้าที่กลางศีรษะของสามีในขณะเดียวกันหวังตั๋วเหงือขอนขึ้นสูงก่อนจะตอกลงอย่างสุดแรงเสียงเหล็กกระทบกระโหลกดังสนั่นตะปูแหลมคมทะลุผ่านกระโหลกศีรษะฝังลึกไปถึงสมองชายผู้เป็นสามีแม้จะถูกรัดคออยู่แต่ก็ไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องออกมาร่างนั้นแน่นิ่งไปในบัดดลเขาตายไปทั้งที่ยังหลับไหลไม่มีแม้แต่ความเจ็บปวดให้ได้รับรู้หวังตั๋วกำขอนแน่นหายใจหนักหน่วงก่อนจะใช้มือสั่นเทาขยับไม้ไผ่กลับเข้าที่เดิมจากนั้นรีบย่องออกจากบ้านไปโดยไร้ซึ่งเสียงป้าหัวมองดูร่างไร้วิญญาณของสามีนางเอื้อมมือไปสัมผัสลำคอของเขาไร้ซึ่งลมหายใจนางแน่ใจแล้วว่าเขาตายจริงๆนางพยายามสงบจิตใจดึงร่างของสามีกลับมานอนในท่าเดิมก่อนจะเช็ดคราบเลือดที่เปรอะเปื้อนหัวเตียงใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดบริเวณที่ตะปูปักลงไปจากนั้นจัดแจงเสื้อผ้าและร่างกายของสามีให้อยู่ในสภาพปกติที่สุดเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยป้าหัวค่อยๆล้มตัวลงนอนข้างๆร่างของสามีที่ไร้วิญญาณนั้นเสียงไก่ขันแววก้องไปทั่วหมู่บ้านป้าหัวลุกขึ้นจากที่นอนด้วยสีหน้าปกตินางดำเนินกิจวัตรประจำวันราวกับทุกอย่างเป็นปกติดังเช่นทุกวันนางจุดไฟหุงหาอาหารเตรียมกับข้าวให้สามีเมื่อแสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้านางเดินไปยังห้องนอนของสามีท่านพี่ได้เวลาอาหารแล้วรีบลุกขึ้นมากินข้าวเถิดว้ายช่วยด้วยท่านพ่อท่านแม่รีบมาดูนี่เร็วจงสือเป็นอะไรไปก็ไม่รู้เสียงร้องของป้าหัวดังขึ้นราวกับนางเพิ่งเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่พ่อแม่ของจงสือได้ยินเสียงร้องก็ตกใจรีบรุดเข้าไปในห้องเมื่อถึงที่หมายสายตาทั้งสองจับจ้องไปยังร่างไร้วิญญาณของบุตรชายซึ่งนอนนิ่งสนิทอยู่บนเตียงลูกสะใภ้จงสือเป็นอะไรไปข้าก็ไม่รู้เมื่อคืนนี้ทุกอย่างยังเป็นปกติจงสือยังพูดคุยกับข้าอยู่เลยแต่เหตุใดเช้านี้จึงกลายเป็นเช่นนี้ไปแล้วพ่อแม่ของจงสือรีบปรีเข้าไปตรวจดูร่างของบุตรชายครั้นแล้วใบหน้าของทั้งสองก็แปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดเขามีหายใจแล้ว บรรยากาศภายในเรือนเต็มไปด้วยความตระหนกญาติพี่น้องคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างทยอยกันเข้ามาดูเหตุการณ์หลังจากตรวจสอบโดยละเอียดพวกเขาไม่พบร่องรอยผิดปกติใดๆข้าตรวจดูโดยละเอียดแล้วไม่มีบาดแผลหรือร่องรอยของโรคใดๆเกรงว่าจงสือคงจะล่วงลับไปในห้วงนิทราดุจดั่งวิญญาณหลุดลอยไปพร้อมกับความฝันจงสือเหตุใดเจ้าจึงทอดทิ้งข้าไปเช่นนี้เจ้าไม่รู้หรือว่าข้ารักเจ้ามากเพียงใดหากไม่มีเจ้าแล้วข้าจะอยู่อย่างไรเล่า
พิธีศพของจงสือถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติญาติพี่น้องและชาวบ้านต่างมาร่วมกันไว้อาลัยทุกคนช่วยกันประกอบพิธีตามธรรมเนียมไม่มีใครตั้งข้อสงสัยถึงสาเหตุแห่งการตายของจงสือหวังตัวเองก็มาร่วมงานด้วยสายตาที่ทอดมองป้าหัวเต็มไปด้วยความหมายลึกล้ำแต่ทุกอากัปกิริยาดูแนบเนียนไร้ซึ่งพิรุธใดๆ3 วันผ่านไปลูกแม่ ลูกแม่ เสียงร่ำไห้ของมารดาจงสือดังสะท้อนไปทั่วเรือนนางโอบกอดร่างไร้วิญญาณของบุตรชายแน่นจงสือเอ้ยยายเจ้าจึงรีบจากไปเช่นนี้ยายไม่อยู่ดูแลแม่สักหน่อย เจ้ารู้หรือไม่ แม่ยังเฝ้าหวังจะได้เห็นเจ้าเติบโตไปอีกนาน ได้เห็นเจ้ามีลูกมีหลาน แล้วเหตุใดเจ้าจึงทอดทิ้งพ่อแม่ไปเพียงลำพัง มือของนางยังคงลูบไหลไปตามเส้นผมของจงสืออย่างแผ่วเบาทว่าปลายนิ้วของนางพลันสัมผัสกับสิ่งใดบางอย่างเป็นสิ่งที่แข็งเย็นและผิดปกตินางหยุดสะอื้นทันทีความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นพล่านไปทั่วร่างนางรีบแหวกเส้นผมออกอย่างร้อนรนทันใดนั้นเองสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาก็ทำให้นางถึงกับตกตะลึงตะปูเหล็กทิ่มฝังอยู่กลางศีรษะของจงสือนางเบิกตากว้างแล้วรีบวิ่งไปหาสามีของตนแล้วเอื้อมตัวไปกระซิบข้างหู ท่านพี่มีผู้คิดร้ายสังหารลูกเรา จงสือยายเจ้าจึงทอดทิ้งข้าไปโดยไม่ร่ำลาไม่มีเจ้าแล้วข้าจะอยู่อย่างไรต่อ น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าไหลรินเปื้อนใบหน้าของนางทว่าท่ามกลางเสียงคร่ำครวญนั้นทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้นพ่อของจงสือพร้อมด้วยพ่อบ้าน2-3 คนพุ่งเข้าประชิดตัวป้าหัวและก่อนที่นางจะได้ทันตั้งตัวมือหยาบกร้านของชายชะกันก็คว้าตัวนางเอาไว้ ท่านพ่อท่านทำอันใดเหตุใดท่านจึงจับข้าแล้วข้าผิดอันใดหรือ เจ้ายังมีหน้ามาถามอีกหรือบอกข้ามาเจ้าเป็นคนทำอันใดกับลูกของข้าท่านพ่อข้าไม่ได้ทำข้าสาบานได้ข้ารักจงสือข้าจะทำร้ายเขาได้อย่างไรกันป้าหัวดิ้นรนสายตาตื่นตระหนกในขณะนั้นเองหวังตัวที่ยืนดูอยู่ไม่ห่างพลันรู้สึกว่าท่าไม่ดีจึงรีบเบือนหน้าหนีแล้วก้าวถอยหลังไปช้าๆก่อนจะเร่งฝีเท้าออกจากลานบ้านโดยไม่ให้เป็นที่สังเกตเจ้าไม่ได้ทำงั้นหรือแล้วตะปูดอกนั้นที่ฝังอยู่กลางศีรษะของลูกข้าล่ะเจ้าจะว่าอย่างไรหรือเจ้าจะบอกว่ามิรู้เห็นตะปูข้าไม่รู้เรื่องจริงๆข้าสาบานท่านต้องเชื่อข้านะเชื่อเจ้า หากมิใช่เจ้าแล้วจะเป็นผู้ใดได้เจ้าอยู่กับจงสือตลอดคืนมิใช่เจ้าแล้วจะเป็นผู้ใดถ้าเจ้ามิใช่คนทำเช่นนั้นผ้าผืนนี้เล่าข้าเจอสิ่งนี้อยู่ใต้เตียงในห้องของเจ้ากลิ่นคาวเลือดจะไม่จางหายเจ้าคิดจะปฏิเสธอีกหรือป้าหัวตัวสั่นงันงก
ริมฝีปากขยับขึ้นลงทว่าหาเสียงใดไม่ออก ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกัน เสียงกล่าวโทษเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หญิงผู้นี้ช่างต่ำช้ายิ่งนัก ใจโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ สมควรได้รับโทษ ใช่ เราจะปล่อยให้นางลอยนวลไม่ได้ ใช่แล้ว นางไม่สมควรได้รับการอภัย เจ้าไม่ยอมรับสินะเช่นนั้นก็อย่าได้ว่าข้าใจร้ายเลยจงนำตัวนางไปวางไว้ใต้ร่างของจงสืออย่าให้อาหารให้น้ำปล่อยให้นางได้ลิ้มรสความทรมานของเลือดที่หลั่งรินจนกว่านางจะเอ่ยปากสารภาพความจริง ชาวบ้านส่งเสียงโห่ร้องรับคำก่อนจะกรูเข้ามาคว้าตัวป้าหัวที่กรีดร้องดิ้นรนไปมัดไว้ที่ใต้ร่างของจงสือการเวลาล่วงเลยเข้าสู่วันที่5ร่างของจงสือที่ไร้ลมหายใจเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วศพที่ถูกปล่อยทิ้งไว้มิได้รับการฝังน้ำหนองไหลรินจากร่างของเขาหยดลงบนใบหน้าของป้าหัวที่อยู่เบื้องล่าง ใครก็ได้พาข้าออกไปทีข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วข้าจะเล่าความจริงให้ฟัง สุดท้ายแล้วป้าหัวก็มิอาจทานทนได้ต่อกลิ่นอันโหดร้ายความหิวโหยและความหวาดกลัวนางจึงเอ่ยคำสารภาพออกมานางค่อยๆเปล่งเสียงสั่นเครือเล่าถึงเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างนางกับหวังตั๋วไปจนถึงแผนการอำมหิตที่ทั้งสองร่วมกันวางแผนสังหารจงสือทันทีที่ถ้อยคำสุดท้ายหลุดจากปากของนางบรรยากาศก็เงียบกริบราวกับทุกคนกลั้นลมหายใจแล้วหวังตัวลูกมันอยู่ที่ใดพวกเจ้าจงรีบไปตามจับตัวมันมาเดี๋ยวนี้ชายหนุ่ม2-3 คนรับคำสั่งก่อนรีบรถไปยังบ้านของหวังตั๋ววางตัวเจ้าอยู่หรือไม่เปิดประตูเดี๋ยวนี้พวกข้ามีเรื่องจะถาม บานประตูเปิดออกทว่าผู้ที่ปรากฏตัวกลับไม่ใช่หวังตั๋วแต่เป็นภรรยาของเขา หวังตัวไม่อยู่มีเรื่องอันใดหรือ เจ้าไม่รู้หรือว่าผัวของเจ้าเป็นชู้กับป้าหัวและทั้งสองวางแผนร่วมกันฆ่าจงสือถูกสังหารไปแล้วเจ้าจงบอกข้ามาผัวของเจ้าอยู่ที่ใดเป็นไปไม่ได้คบชู้หรือฉะไหนข้าจึงไม่รู้เรื่องนี้เลย นางอ้ำอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าว เมื่อครู่หวังตัวกลับมาที่บ้านเขาสะพายปืนแล้วบอกข้าว่าจะไปไร่จากนั้นก็จากไปแล้ว ชายหนุ่มทั้งหลายสบตากันก่อนจะเร่งรุดไปที่ไร่เพื่อค้นหาทว่าที่ไร่กลับว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เงาของหวังตั๋วชายชะกันต่างพากันกลับไปแจ้งข่าวแก่พ่อของจงสือมันรู้ตัวแล้วหนีไปแล้วเป็นแน่แต่ช่างเถอะเราจะตามล่ามันในภายหลังเขาเหลือบมองป้าหัวที่สุดกายอยู่กับพื้นร่างของนางอิดโรยทว่าสิ่งที่สะท้อนในดวงตาของเขากลับมิใช่ความเวทนาแต่เป็นความแค้นอันรุนแรงข้าคิดมิถึงเลยว่าเจ้าจะอำมหิตถึงเพียงนี้ข้าสามีของตนเองได้โดยไม่สะทกสะท้านบุคคลเช่นเจ้ามิควรคู่มีชีวิตอยู่ต่อไปเสียงตวาดดังก้องชาวบ้านพยักหน้ากันเป็นแถวแววตาของทุกคนล้วนเต็มไปด้วยโทสะโทษของนางต้องเป็นโทษตายนำตัวนางไปฝังทั้งเป็นพร้อมจงสือเสีย
ให้โลหิตของนางไหลรินชดใช้กรรมที่ก่อไว้ ไม่ท่านพ่อ ได้โปรดเมตตาข้าด้วยเถิดข้าผิดไปแล้ว ได้โปรดเถิดข้าสำนึกผิดแล้วข้าขอโทษข้าขอโทษข้าไม่อยากตาย คนเช่นเจ้ามิสมควรเรียกตนเองว่ามนุษย์อีกต่อไป เสียงกระซิบกระซาบของเหล่าชาวบ้านดังกระหึ่มไปทั่ว ร่างของป้าหัวถูกพาไปยังสุสานรกร้าง พร้อมกับศพของจงสือ เมื่อถึงป่าช้า พวกชายชะกันช่วยกันขุดหลุมศพหลุมนี้ลึกกว่าปกติ พ่อของจงสือยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า แววตาของเขาแน่วแน่ราวคมดาบสะท้อนแรงโทสะที่มิอาจดับมอด พวกเจ้าจงนำตัวนางลงไปฝังเสีย ฝังทั้งเป็นเช่นนี้ละ เหล่าชาวบ้านขานรับก่อนกระชากร่างของป้าหัวโยนลงไปในโลงศพ นางถูกบังคับให้นอนหงายเงยหน้าขึ้นมองฝาโลงด้วยตาเบิกโพลงถัดจากนั้นร่างไร้วิญญาณของจงสือถูกนำมาวางทับลงบนฝาโลงผูกตรึงไว้อย่างแน่นหนา เมื่อโลงปิดลงเนื้อหนังของศพที่เริ่มเปื่อยยุ่ยแทบจะเบียดชิดติดกับใบหน้าของนางน้ำหนองจากร่างของจงสือหยดลงมาเป็นสายกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งปกคลุมทุกอนุอากาศ ไม่นะ ได้โปรดเถิด ป้าหัวกรีดร้องสุดเสียงน้ำตาหนองหน้านางดิ้นรนทุบตีโลงศพราวกับคนเสียสติ ช่วยด้วยข้าสำนึกผิดแล้วข้ากลัวเหลือเกิน ทว่าเสียงโหยหวนของนางเป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านไม่มีผู้ใดสนใจฟังพวกชาวบ้านหาได้ปราณีไม่มิหนำซ้ำยังนำกระบอกไม้ไผ่เจาะรูปักลงบนโลงศพปล่อยให้อากาศลอดผ่านเพื่อให้นางไม่ขาดลมหายใจและเผชิญกับความทรมานไปจนสุดสิ้นเสียงดิ้นกระทบโลงดังเป็นจังหวะครั้งแล้วครั้งเล่าโลงศพถูกกลบจนมิดชีวิตของป้าหัวถูกฝังทั้งเป็นใต้พื้นดินอันเย็นเฉียบเสียงร่ำไห้ของนางยังคงดังเล็ดลอดขึ้นมาเป็นระยะ ไม่นะ ได้โปรดเถิด ยามพลบค่ำฟากฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีหม่นมัวบรรยากาศรอบป่าช้ากลายเป็นเงียบงันจนน่าขนลุกเบื้องหลังแนวพุ่มไม้หวังตั๋วแอบซุ่มมองดูเหตุการณ์มาตลอดเขากำหมัดแน่นลอบย่องเข้าไปใกล้หลุมศพโดยไม่รีรอ ป้าหัวเจ้าอยู่ในนั้นหรือไม่ ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย คนด้านบนนั้นน่ะช่วยข้าด้วย ข้าเองหวังตั๋วข้าจะช่วยเจ้าออกไป สิ้นคำหวังตั๋วรีบคว้าไม้แหลมแถวนั้นมากระหน่ำขุดดินที่ยังใหม่อยู่เมื่อขุดลึกลงไปจนถึงโลงศพเขาเร่งเปิดฝาโลงออกสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาทำให้เขาต้องกลั้นลมหายใจศพของจงศรีเริ่มเน่าเฟะดวงตาแข็งค้างราวกับยังมีชีวิตน้ำหนองข้นเหนียวไหลซึมออกมาส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วป้าหัวนอนสั่นสะท้านทั้งร่างเสื้อผ้าเปรอะเปื้อนไปด้วยของเหลวจากศพหวังตั๋วไม่รอช้ารีบพยุงตัวนางขึ้นจากโลงทว่าดวงตาของเขา
กลับเหลือบมองร่างของจงสือที่นอนนิ่งอยู่ สายตาคู่นั้นจ้องมองตรงมาหาเขาขนกายของหวังตั๋วลุกชันขึ้นทันที แต่แล้วความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจ ถ้าหากปล่อยไว้เช่นนี้ วิญญาณมันอาจกลับมาอาฆาตแค้นได้ หวังตั๋วตัดสินใจหยิบแท่งเหล็กแหลมยาวที่พกติดตัวมาแทงเข้าที่กลางอกของจงสือร่างไร้วิญญาณสะเทือนเล็กน้อยก่อนจะแน่นิ่งไปตามความเชื่อแต่โบราณหากผู้ตายถูกแทงเหล็กปักตรึงไว้ที่หัวใจวิญญาณย่อมมิอาจไปเกิดใหม่และไร้หนทางกลับมาเป็นผีร้ายเมื่อมั่นใจแล้วว่าไม่มีสิ่งใดหลงเหลือหวังตั๋วแบกร่างป้าหัวขึ้นหลังเดินฝ่าความมืดมิดของป่าใหญ่ฟ้าคำรามสะเทือนเลื่อนลั่นสายฝนเทลงมาดุจม่านน้ำร่างของหวังตั๋วเปียกโชกไปทั้งตัวแต่เขายังคงกัดฟันเดินไปข้างหน้าฝ่าป่าทึบโดยมีเป้าหัวอยู่บนหลังฝีเท้าของเขาชะงักลงทันทีเมื่อภาพเบื้องหน้าปรากฏร่างหนึ่งยืนตระหง่านอยู่เจ้าตายไปแล้วแท้ๆยังจะกลับมาหลอกหลอนอีกเหรอไม่เป็นไรวันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปลงนรกเป็นครั้งสุดท้ายเขาวางป้าหัวลงใช้มือดึงมีดเล่มหนึ่งขึ้นมาพลางร่ายคาถาเบาแสงสีแดงรืองรองวาบขึ้นพร้อมเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณอาฆาตร่างของจงสือกระเด็นออกไปไกลล้มแน่นิ่งอยู่กับพื้นหวังตั๋วไม่รอช้ารีบแบกร่างของป้าหัวขึ้นอีกครั้งเดินจากไปในม่านฝนที่โปรยปรายหวังตั๋วและป้าหัวต้องหลบหนีจากสายตาผู้คนจึงลึกซึ้งเข้าสู่ป่าใหญ่ที่ไร้ผู้คนรบกวนพวกเขาสร้างกระท่อมหลังเล็กๆเพื่อหลบซ่อนตัวหวังตั๋วออกล่าสัตว์จากป่ากว้างหามาเป็นอาหารเลี้ยงดูป้าหัวและตนเองผ่านความยากลำบากจนชีวิตเริ่มสงบสุขขึ้นเวลาผ่านไปจนกระทั่งป้าหัวเริ่มตั้งครรภ์ท่ามกลางความเงียบสงบที่ห่างไกลจากหมู่บ้านทั้งสองมิอาจกลับสู่ที่เดิมยังคงอยู่อย่างระมัดระวังจนกระทั่งวันหนึ่งในค่ำคืนที่ฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักน้ำฝนซัดสาดลงจากฟ้าท่ามกลางเสียงฟ้าร้องที่กึ่งก้องช่างเป็นค่ำคืนที่ดูน่าหวาดกลัวพี่ข้ารู้สึกปวดท้องหนักเหลือเกินเหมือนใกล้จะคลอดแล้ว
ป้าหัวเจ้าไปรอที่เตียงก่อนเถิดข้าจะไปต้มน้ำร้อนให้เจ้าทันที อย่ากลัวไปเลยข้าจะช่วยเจ้าทุกวิถีทาง หวังตั๋วประคองป้าหัวไปที่แคร่ไม้ไผ่ ก่อนเขาจะลุกขึ้นไปเตรียมการเข้าน้ำร้อนทำการเตรียมตัวเพื่อช่วยทำคลอดให้ป้าหัว ในขณะที่ฝนยังคงตกลงมาอย่างหนัก ป้าหัวทนความเจ็บปวดจนหมดแรง ความทรมานที่ต้องเบ่งอย่างสุดความสามารถทว่าร่างเด็กนั้นยังไม่ยอมออกมา หวังตั๋วรู้สึกกังวลใจยิ่ง ป้าหัวทำใจดีๆไว้ อย่าเพิ่งท้อถอยไปข้าจะช่วยเจ้าเอง อย่าทิ้งข้าไปนะ แต่แล้วในที่สุดป้าหัวก็หมดสติไป และลูกในท้องก็ไม่สามารถออกมาได้ ป้าหัวเจ้าทำใจดีๆไว้ ใครกัน เจ้าคือผู้ใด หวังตั๋วรีบเดินไปที่ประตู แล้วเมื่อเขาเปิดประตูออก ร่างของเขาก็สั่นสะท้าน ท่ามกลางพายุฝนร่างของจงสือยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของมันจ้องเขาอย่างโกรธเกรี้ยว เสียงปืนดังขึ้น ป้าหัวลุกขึ้นจากที่นอน ดวงตาของเธอแดงฉานควงปืนยิงไปที่จงสือจนมันล้มลงกับพื้น ป้าหัวเจ้าตายไปแล้วไม่ใช่หรือทำไมถึงฟื้นขึ้นมาได้ ข้า ทันใดนั้นป้าหัวหันมามองเขาดวงตาแดงฉานและใบหน้าของเธอเริ่มบิดเบี้ยวอย่างน่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นเธอพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วร่างของเธอทับร่างหวังตั๋วลงอย่างแรงมือของเธอกระชากคอของหวังตั๋วอย่างสุดแรงป้าหัวเจ้า หวังตั๋วไม่อาจดิ้นหนีได้เขาสิ้นลมหายใจในที่สุดหลังจากที่เขาสิ้นชีวิตไปร่างของป้าหัวก็ล้มลงไปกับพื้นในคราวนั้นไม่เหลือเสียงใดดังขึ้นมาอีก